看那个我们到我们的运就里面有类似的小门神，也是个法护这个一对，也是但是那个玉กุศลคุณงามความดีให้บังเกิดนะโยมนะเรานี่แหละเป็นต้นแบบ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะเป็นต้นแบบลูกหลานของเราจะโตมาอย่างไรอยู่ที่การเลี้ยงดูอยู่ที่การปลูกฝังอยู่ที่การเลี้ยงดูอยู่ที่การปลูกฝังให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ปลูกฝังลูกหลานของเราให้รู้จักรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามถึงแม้ว่าในปีนี้จะงดในการสาดน้ำในการปะแป้งแต่เราก็ไม่ละเลยประเพณีของเราด้วยการส่งน้ำพระด้วยการกรอกพระเจดีย์ทรายซึ่งเชื่อว่าหลายๆวัดก็ห่างหายไปญาติโยมก่อนจะไปก่อนจะกลับมนต์และพระองค์ก็เมืองลูกหลาน
คุณธรรมดาทำนำโลกหนังสือพิมพ์ทำนำโลกคุณธรดาสุขสันต์วันสงกรานต์ยอดหนังสือสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเวลาวัดอรุณราชวนารามมีงานคุณพระดาก็มานำเสนอช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์วัดอรุณราชวนารามวันนี้ท่านบรรณาธิการได้มาใช่ไหมบรรณาธิการมานะบรรณาธิการและสุทีทางโลกครับขอบคุณท่านอาจารย์พระครูปลัดธนันรัตน์ว่าอาจารย์พระครูต๊อกนะครับตัวแทนของคนที่ใช้เสียงดีๆเนี่ยมักจะเป็นนักร้องค่ายดังๆโอเคว่าชาตินี้เราไม่ได้เป็นนักร้องค่ายแกรมมี่ก็ไม่ว่ากันเราไม่ได้เป็นนักร้องค่าย RS ก็ไม่ว่ากันเราไม่มีเสียงดีเหมือนใบเตยอาสยามก็ไม่ว่ากันแต่ที่สำคัญเราเป็นพระที่พูดธรรมะให้โยมฟังและเข้าใจเอาละขอบคุณธาดานะโมทนาหนังสือพิมพ์ธรรมโลกวันนี้เจอกับท่านอาจารย์พระครูปราชญ์รัตน์พระครูต๊อกอาจารย์ต๊อกวัดประยุรวงศาวาสท่านก็มาช่วยงานวัดอรุณนั้นเป็นวัดพี่วัดน้องวัดใกล้เคียงวัดที่เป็นจุดกำเนิดประกายบุคลากรที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาด้วยกันสลับสับเปลี่ยนการโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านสลับสับเปลี่ยนอาตมาภาพด้วยอาจารย์พระครูต๊อกด้วยตอนนี้เจ้ายาดมมาทำข้าวประโยชน์อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดอรุณราชวรารามผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามกองงานในฐานการพัฒนาข้าวได้นำเอาเสื่อซึ่งเป็นของบ้านๆของพื้นๆที่เราเกิดมาก็เห็นเสื่อใครจะไปรู้ว่าเสือนั้นก็มีคุณค่าถ้าอยู่ในวัดแล้วเสือเนี่ยปูทำอะไรได้บ้างขอปัจจัยโยมไม่มากขอปัจจัยโยมม้วนละ100โยมเสือวัดอรุณถามว่าเสือสำคัญยังไงมาถามพระคุณเจ้าแล้วก็น้องสามเณรได้ตอบได้ชัดว่าเสือสำคัญยังไงแต่น้องสามเณรโซดาว่าที่ประธานสามเณรวัดอรุณราชวรารามก็จะสอนพระญาติโยมไว้ได้ว่าเสือนั้นสำคัญขนาดไหนวันนี้จึงมีเสือมาให้ญาติโยมได้ทำบุญร่วมกับวัดอรุณราชวรารามเห็นสีหน้าแววตาญาติโยมผ่านแมสถึงแม้ว่าแมสจะปิดปากปิดคุณธรรมดาทำนำโลกหนังสือพิมพ์ทำนำโลกคุณธรดาสุขสันต์วันสงกรานต์ยอดหนังสือสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเวลาวัดอรุณราชวนารามมีงานคุณพระดาก็มานำเสนอช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์วัดอรุณราชวรารามวันนี้ท่านบรรณาธิการได้มาใช่ไหมบรรณาธิการมานะบรรณาธิการ
ทาน